สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสชาแนลกันอีกเช่นเคยและในวันนี้ครับเพื่อนๆน้องๆก็ขอกันเข้ามาอยากจะให้ผมวาดพญานาคนะครับปะทะกับราชาแห่งมอนสเตอร์ก็อดซิลล่านั่นเองครับทุกคนมันจะเป็นยังไงกันนะถ้าพญานาคของเราฝั่งไทยนะครับไปปะทะกับราชาแห่งมอนสเตอร์อย่างก็อดซิลล่า ผมว่าพญานาคของเราไม่น่ารอดนะครับทุกคนเพื่อนๆน้องๆมีความคิดเห็นยังไงครับสำหรับการประทะกันครั้งนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะทุกคนในการประทะกันครั้งนี้นะครับผมก็จะให้เจ้าแม่ลำเจียกนะครับเพราะว่าเป็นพญานาคที่น่าจะโหดที่สุดแล้วนะครับและสำหรับขนาดตัวนะครับก็ไม่ต้องพูดถึงนะก็อดซิลล่าตัวใหญ่กว่าเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ในคลิปนี้ผมก็จะมาวาดให้แบบตัวน่าจะประมาณดูสีกันเล็กน้อยนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปเริ่มวาดกันเลยครับเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่อยากจะวาดตามก็ดูคลิปของผมไปด้วยแล้วก็วาดตามไปด้วยได้เลยนะ
เอาละครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับการประทะกันระหว่างเจ้าแม่ลำเขียงก็ก็อดซิลล่าครับเพื่อนๆน้องๆมีความคิดเห็นยังไงหรือถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปอยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆน้องๆทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย